สวัสดีครับพวกเราช่อง ICU Channel นะครับกับหัวข้อ Illustrator Trick Tip แบบง่ายๆสไตล์ผมเริ่มต้นที่หัวข้อแรกกันเลยนะฮะเป็นการทำเงาจาก Circle หรือวงกลมนั่นเองนะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยว้าว คราวนี้คลิปต่อไปผมจะทำเงาเป็นวงรีทั้งแนวตั้งและแนวนอนถ้าสนใจก็กดคลิกตามไปดูกันได้เลยนะครับคลิปวิดีโอจะลงทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับแล้วพบกันถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ